เองก็มีเด็กที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับทุกคนได้รู้จักกันค่ะนั่นก็คือเด็กรัดดี้โรสดราก้อนนั่นเองเด็กนี้เป็นเด็กสตาร์เตอร์ที่สามารถซื้อมาได้เลยนะคะเอาล่ะเรามาพูดถึงรูบี้โรสดราก้อนกันเลยดีกว่านะคะเด็กนี้เป็นเด็กซิงโครเป็นหลักซึ่งการที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในสตาร์เตอร์เด็กนั้นก็เป็นการที่สำคัญในการเล่นเด็กนี้มากเลยค่ะคู่แรกที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือร็อกโรสและไวท์โรสการ์ดทั้งสองใบนี้เป็นคู่กันมีเอฟเฟกต์ที่สามารถเรียกหากันและกันได้ถ้าเรียกไวท์โรสออกมาก่อนก็จะสามารถเรียกล็อกโรสตามมาได้ถ้าเรียกล็อกโรสออกมาก่อนก็จะสามารถเรียกไวท์โรสตามมาได้เหมือนกันจะเห็นได้ว่าเป็น4ดาวและ3ดาวซิงโครกันได้เป็น7ดาวเราก็เลือกซิงโครตามสถานการณ์ได้เลยนะคะการ์ดอีกคู่ที่สำคัญในเด็กก็คือแม่มดน้อยรูบี้และแม่มดแห่งป่าแบ็กโรสการ์ดทั้งสองใบนี้มีหน้าที่ในการฟื้นฟูบอร์ดด้วยวันการ์ดคอมโพสไตล์ค่ะแม่มดน้อยรูบี้มีเอฟเฟกต์ที่สามารถสั่งไว้ตัวเองได้จะสามารถหยิบการ์ดแม่มดแห่งป่าแบ็กโรสขึ้นมือได้และวางการ์ดมอนสเตอร์เผ่าพืชลงบนท็อปเด็กได้ตามใจชอบเลยหลังจากนั้นเราจะได้รับสิทธิ์ในการเรียกแบบปกติอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็เรียกแม่มดแห่งป่าแบ็กโรสออกมาเอฟเฟกต์ก็จะทำงานเมื่อแม่มดแห่งป่าแบ็กโรสถูกเรียกในขณะที่สนามของคุณไม่มีการ์ดอะไรอยู่เลยจะได้จั่วการ์ดจากเด็ก1ใบซึ่งการ์ดที่เราจั่วได้มันก็คือการ์ดที่เราวางไว้ใบบนสุดท็อปเด็กนั่นเองค่ะหลังจากนั้นเอฟเฟกต์จะเป็นลูกโซ่ต่อกันเลยเอฟเฟกต์ของโรสแบรี่ทำงานเมื่อการ์ดนี้ถูกหยิบจากเด็กขึ้นมือด้วยเอฟเฟกต์จะสามารถเรียกโรสแบรี่ได้ทันทีเท่านี้ในสนามเราก็ครบแล้วค่ะ4ดาวกับ3ดาวซิงโครกันได้แล้วการ์ดอีกใบที่มากับสตาร์เตอร์เด็กก็คือการ์ดเวทความเร็วสูงบาเซลโรสการ์ดนี้เป็นการ์ดที่ทำให้แบ็คโรสดราก้อนสามารถต่อคอมโบได้หลังจากที่ทำลายสนามไปจนเรียบแล้วแถมการ์ดเวทใบนี้ยังทำให้เรียกรัดดี้โรสดราก้อนออกไปได้ง่ายๆอีกด้วยทีนี้ก็เก่งได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะแบ็คโรสไม่ต้องไปเป็นเบ้ให้กับเด็กใดต่อไปแล้วค่ะมามากะอีกได้เพิ่มการ์ดเสริมอีก2ใบนั่นก็คือดรอปอัพและดับเบิลซัมมอนทำให้เด็กนี้สามารถเรียกตัวแสบอย่างไซเบอร์ฮาร์ปี้เลดี้มายืนได้ตั้งแต่เธอแรกเอาไว้คอยขัดคอมโบฝ่ายตรงข้ามส่วนดับเบิลซัมมอนจะถูกใช้ในกรณีที่เราถูกฝ่ายตรงข้ามขัดคอมโบเราสามารถแก้ตัวได้ด้วยดับเบิลซัมมอนอีกครั้งหรือจะใช้ต่อคอมโบให้เรียกรัดดี้โรสดราก้อนตั้งแต่เธอแรกเลยก็ยังได้สกิลที่จะใช้เล่นคู่กับเด็กนี้ก็คือ Spell of Road เอฟเฟกต์ของสกิลนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยโดยทิ้งการ์ดโรสดราก้อนหรือแม่มดแห่งป่าแบ็คโรสไปที่สุสานจะสามารถหยิบการ์ดโรสดราก้อนจากเด็กไปไหนก็ได้ขึ้นมือหลังจากนั้นจะเสกการ์ดโรสแบรี่เข้าไปในเด็กเราได้ด้วยเรามีโอกาสใช้งานสกิลนี้ได้2ครั้งต่อดูเอลเท่านั้นเอาล่ะเรามาดูวิธีเล่นกันเลยดีกว่านะคะจะได้เห็นภาพมากขึ้นฝ่ายตรงข้ามหยิบการ์ดขัดไปตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ยเอาละค่ะตาเราแล้วเปิดใช้งานสกิลตั้งแต่ตาแรกเลยนะคะทิ้งโรสดราก้อนไปที่สุสานแล้วหยิบโรสดราก้อนที่เราไม่มีขึ้นมือค่ะเราจะซิงโครตั้งแต่เทิร์นแรกเลยนะคะเรียกแม่มดน้อยรูบี้โรสออกมาวันการ์ดคอมโบสไตล์เลยค่ะฝ่ายตรงข้ามเห็นเราซิงโครแล้วเปิดการ์ดขัดตั้งแต่แรกเลยหวังจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแต่ไม่ได้นะคะเรามีการ์ดเวทความเร็วสูงคอยป้องกันเอฟเฟกต์เวทกับดักได้เอาล่ะเอฟเฟกต์ของแม่มดน้อยรูบี้โรสทำงานสั่งเวยตัวเองจะทำให้เราหยิบการ์ดแม่มดแห่งป่าแบ็คโรสขึ้นมือได้และยังวางโรสแฟรี่ไว้ที่ท็อปเด็กให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราจะได้รับสิทธิ์เรียกแบบ normal อีกครั้งทันทีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องเมื่อแม่มดแห่งป่าแบ็คโรสถูกเรียกในขณะที่สนามของเราไม่มีการ์ดอะไรอยู่เลยสามารถจั่วการ์ดได้1ใบแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามเขารู้แล้วค่ะว่าเราคิดทำอะไรฝ่ายตรงข้ามเปิดการ์ดเบรกเกมเราเป็นครั้งที่2แล้วนะคะเอฟเฟกต์ของโรสแฟรี่ทำงานเมื่อถูกหยิบจากเด็กด้วยเอฟเฟกต์สามารถเรียกออกมาได้ทันทีเรายังมีโอกาสแก้ตัวอีกครั้งนะคะเปิดใช้งานดับเบิลซัมมอนเรียกร็อกโรสออกมาเลยค่ะเอฟเฟกต์ของร็อกโรสหยิบบาเซลโรสขึ้นมืออีกใบเพราะเราจะใช้บาเซลโรสเรียกคู่หูของร็อกโรสกลับมาค่ะเอฟ
ฟเฟกต์ของไวท์โรสและแบล็กโรสทำงานเลือกเผ่าพืชจากเด็กไปทิ้งที่สุสานได้เลยเลือกแครอทแชมเปี้ยนทิ้งไปและเรียกแบล็กโรสกลับมาด้วยเอฟเฟกต์ของบาเซลโรสค่ะเด็กฝ่ายตรงข้ามน่ากลัวมากเลยนะเนี่ยโดนขนาดนี้แล้วยังกลับมาเล่นในหน้าตาเฉยเลยเอาล่ะตาเราแล้วเอฟเฟกต์ของไวท์โรสทำงานเมื่อ normal จะเรียกร็อกโรสจากสุสานหรือในมือออกมาได้หลังจากนั้นเอฟเฟกต์ร็อกโรสทำงานหยิบบาเซลโรสขึ้นมือได้หลังจากนั้นเซตบาเซลโรสให้เรียบร้อยเอาล่ะได้เวลาเรียกบอสใหญ่แรดดี้โรสออกมาแล้วค่ะเอฟเฟกต์ของแรดดี้โรสทำงานหากการนี้ถูกเรียกแบบซิงโครจะสามารถรีมูฟการ์ดในสื่อสารของทั้งสองฝ่ายออกจากเกมได้ยังไม่หมดหากการ์ดนี้ซิงโครโดยมีแบ็คโรสเป็นส่วนประกอบจะสามารถทำลายการ์ดได้ทุกใบยกเว้นการ์ดใบนี้ได้ด้วยแล้วก็เหมือนเดิมนะคะเรียกแบ็คโรสกลับมาด้วยผลของบาเซลโรสก็จะได้บอร์ดบอสเอ็นเกมแบบนี้ละค่ะคราวนี้เรามาดูวิธีเริ่มก่อนกันบ้างนะคะเปิดใช้งานสกิลเลยเพื่อหยิบร็อกโรสขึ้นมือหลังจากนั้นให้แม่มอเตอร์รูบี้โรสวันการ์ดคอมโบสไตล์เหมือนกับที่โมโมกะสอนไปเมื่อกี้เลยนะคะโมโมกะเรียกไซเฟมมาเลยค่ะเอฟเฟกต์ของไซเฟมสามารถทาร์เก็ตการตั้งโจมตีที่ถูกเรียกแบบพิเศษของฝ่ายตรงข้ามออกจากเกมไปพร้อมกับการ์ดใบนี้แล้วจะกลับมาเทิร์นหน้านะคะไซเฟมเป็นการ์ดขัดที่ดีค่ะถ้าเราเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามมีตัวไหนไม่น่าไว้ใจก็สามารถใช้เอฟเฟกต์จัดการได้เลยค่ะหรือต้องเรียกว่าไซเฟมจ้องจะเล่นคุณฝ่ายตรงข้ามโจมตีเข้ามาซึ่งไซเฟมจ้องจะเล่นคุณอยู่แล้วก็ออกจากเกมทั้งคู่ไปเลยค่ะเอาล่ะต่อไปเป็นคอมโบหลักแล้วล็อกโรสคู่กับไวท์โรสซึ่งไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะจังหวะนี้โมโมกะยังเก็บไซเฟรมไว้อยู่นะคะเลือกการ์ดที่อ่อนแอที่สุดของฝ่ายตรงข้ามออกไปพร้อมกับไซเฟรมเราจะทำลายการ์ดเก่งๆของฝ่ายตรงข้ามค่ะหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยนะคะโมโมกะจะสอนอีกตาแล้วกันนะคะมาถึงก็ใช้สกิลหยิบไวท์โรสมาตุนไว้เลยค่ะจากนั้นก็เล่นคอมโบหลักไปเลยนะคะร็อกโรสคู่กับไวท์โรสซิงโครกันเลยโมโมกะเรียกไซเฟมจ้องจะเล่นคุณออกมาคุมเกมเลยค่ะฝ่ายตรงข้ามจัดการไซเฟมก่อนเลยนะคะเพราะเขารู้ว่าถ้าไซเฟมยังอยู่เนี่ยเขาจ้องจะขัดคอมโบคุณอยู่ทำให้เล่นได้ไม่เต็มที่นะคะฝ่ายตรงข้ามจะเอาตายเลยนะคะแต่ไม่ได้นะเรามีบาเซลโรสเรียกร็อกโรสออกมาป้องกันเอาไว้ได้หลังจากนั้นเอฟเฟกต์ของร็อกโรสทำงานหยิบบาเซลโรสมาตุนไว้ไปค่ะเอาละค่ะในสนามไม่มีการ์ดอะไรเลยแบบนี้ได้เวลาใช้แม่บทเนอร์รูบี้โรสวันการ์ดคอมโบสไตล์แล้วค่ะจังหวะนี้เรากำลังจะซิงโครแล้วแต่ฝ่ายตรงข้ามรู้ตัวแล้วนะคะว่าเรากำลังจะเล่นอะไรฝ่ายตรงข้ามก็เลยเบรกคอมโบแล้วทิ้งเลยค่ะถึงแม้ว่าวันการ์ดคอมโบสไตล์จะล้มเหลวไปแล้วแต่เราก็ยังมีโอกาสเล่นอยู่นะคะเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ในสุดสายของแครอทแชมเปี้ยนแท็กทีมกับโรสแฟรี่ในสนามเลยค่ะหลังจากนั้นเปิดใช้งานเวทบาเซลโรสเรียกจุนเนอร์3 ดาวกลับมาเท่านี้เราก็ซิงโครได้อีกครั้งแล้วค่ะเอาล่ะเราจะเรียกบอสเอ็นเกมแล้วนะคะด้วยดับเบิลซัมมอนเรียกไวท์โรสออกมาก่อนหลังจากนั้นไวท์โรสจะเรียกร็อกโรสกับไม้เราซิงโครอีกครั้งหนึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจวิธีเล่นส่วนใหญ่แล้วนะเอาไว้เจอกันในช่วงหน้านะคะ
ที่ทำอะไรบ้าง เริ่มจากโรลอัพก่อนเลย หากการนี้อยู่ในสุสานคุณสามารถส่งการไปบนสุดไปที่สุสานได้ หากทำสำเร็จเรียกการนี้เป็นกรณีพิเศษเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้เพียง1ครั้งต่อดูเอลเท่านั้นใบต่อมาเป็นร็อกรถเอฟเฟกต์แรกหากการนี้ถูกเรียกแบบปกติหรือแบบพิเศษคุณสามารถหยิบการ์ดที่เกี่ยวข้องกับแบ็คโรดดราก้อนขึ้นมือได้เอฟเฟกต์ที่2ขณะที่การนี้อยู่ในสุสานหากการ์ดใหญ่หน้าที่มีชื่อโรดดราก้อนหรือมอนสเตอร์ซิงโครบอกพืชถูกทำลายจากฝ่ายตรงข้ามไม่ว่ากรณีใดๆคุณสามารถหยิบการ์ดนี้ขึ้นมือได้เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้เพียงเท่าละครั้งใบต่อมาเป็นแม่มดน้อยรูบี้โรสคุณสามารถสั่งไว้การ์ดนี้จากนั้นหยิบการ์ดแม่มดแห่งป่าแบ็คโรสขึ้นมือได้หากทำสำเร็จเอามอนสเตอร์เผ่าพืชเลเวล3หรือต่ำกว่านั้นวางไว้ที่ท็อปเด็กหลังจากเอฟเฟกต์นี้คุณจะได้รับสิทธิ์ในการเรียกแม่มดแห่งป่าแบ็คโรสที่อยู่ในมือทันทีเอฟเฟกต์ที่2คุณสามารถรีมูฟการ์ดนี้ออกจากสุสานได้เรียกแบ็คโรสหรือรัตตี้โรสดราก้อนกลับเข้าไปที่เอ็กซ์ตร้าเด็กคุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้เพียงเท่าละครั้งใบต่อมาเป็นไวท์โรสเอฟเฟกต์แรกเมื่อการ์ดนี้ถูกเรียกแบบ normal คุณสามารถเรียกโรสดราก้อนที่อยู่ในมือหรือในสุสานก็ได้เป็นกรณีพิเศษคุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้เพียงเท่าละครั้งเอฟเฟกต์ที่2หากมีมอนสเตอร์จูเนอร์เผ่ามังกรหรือเผ่าพืชในสนามคุณสามารถเรียกการ์ดนี้จากมือเป็นกรณีพิเศษได้เอฟเฟกต์ที่3หากการ์ดนี้ถูกส่งไปที่สุสานจากการซิงโครคุณสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าพืชเลเวล4หรือสูงกว่านั้นทิ้งไปที่สุสานได้ใบต่อมาเป็นแม่มดแห่งป่าแบ็คโรสการ์ดนี้ไม่สามารถถูกเรียกแบบพิเศษได้เมื่อการ์ดนี้ถูกเรียกแบบ normal ในขณะที่คุณไม่มีการ์ดอะไรเลยในสนามจะได้จั่วการ์ด1ใบและแสดงการ์ดที่จั่วได้ให้ดูหากมันไม่ใช่มอนสเตอร์ทิ้งการ์ดที่จั่วได้ไปที่สุสานและการ์ดนี้จะถูกทำลายใบต่อมาเป็นแครอทแชมเปี้ยนหากการ์ดนี้อยู่ในสุสานคุณสามารถส่งมอนสเตอร์ไหนหน้าเผ่าพืชในมือหรือในสนามไปที่สุสานคุณสามารถเรียกการ์ดนี้เป็นกรณีพิเศษได้เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้เพียงครั้งละครั้งใบต่อมาเป็นเวทความเร็วสูงบาซิลโรสเอฟเฟกต์แรกเรียกโรสดราก้อนในมือหรือในสุสานเป็นกรณีพิเศษเข้ามาในรูปแบบตั้งป้องกันเอฟเฟกต์ที่2หากการนี้ถูกทำลายในสภาพเซตคว่ำคุณสามารถทาร์เก็ตแบ็คโรสดราก้อนหรือมอนสเตอร์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับแบ็คโรสจากในสุสานหรือนอกเกมเข้ามาในสนามเป็นกรณีพิเศษคุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้เพียงครั้งละครั้งใบต่อไปเป็นรัตตี้โรสดราก้อนหากการ์ดนี้ถูกเรียกแบบซิงโครคุณสามารถรีมูฟการ์ดในสุสานของทั้ง2ฝ่ายออกจากเกมได้หลังจากนั้นหากการ์ดนี้ถูกเรียกโดยมีแบ็คโรสเป็นส่วนประกอบจะสามารถทำลายการ์ดในสนามได้ทุกใบยกเว้นการ์ดใบนี้เอฟเฟกต์ที่2เมื่อฝ่ายตรงข้ามเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ที่มีผลทำลายควิกเอฟเฟกต์คุณสามารถสั่งไว้การ์ดนี้เนเกตการทำลายนั้นได้หลังจากนั้นคุณสามารถเรียกแบ็คโรสดราก้อนจากในสุสานหรือนอกเกมเข้ามาในสนามได้ใบต่อมาเป็นไซเบอร์ฮาร์ปี้เลดี้เมื่อใดก็ตามที่เวทหรือกับดักถูกเปิดใช้งานคุณสามารถทาร์เก็ตมอนสเตอร์ของฝ่ายตรงข้ามกลับขึ้นมือได้เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้เพียงทันละครั้งใบต่อมาเป็นแบสตันวาสฮาม่าเอฟเฟกต์แรกหากการนี้ถูกเรียกแบบซิงโครโดยใช้มอนสเตอร์ซิงโครเป็นส่วนประกอบการนี้จะสามารถโจมตีได้2ครั้งเอฟเฟกต์ที่2เมื่อใดก็ตามที่การนี้สร้างความเสียหายให้ฝ่ายตรงข้ามได้คุณสามารถทำให้มอนสเตอร์ของฝ่ายตรงข้ามสูญเสียพลังโจมตีและพลังป้องกัน 1,000 ใบต่อมาเป็นออสไอเมเทโอเบิร์สดราก้อนมอนสเตอร์ของฝ่ายตรงข้ามทุกตัวไม่สามารถเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ในช่วงแบทเทิลเฟสได้ใบต่อมาเป็นแบ็คโรสดราก้อนเอฟเฟกต์แรกเมื่อการนี้ถูกเรียกแบบซิงโครคุณสามารถทำลายการ์ดทั้งหมดบนสนามได้เอฟเฟกต์ที่2เทอละครั้งคุณสามารถรีมูฟการ์ดเผ่าพืชในสุสานออกจากเกมทาร์เก็ตมอนสเตอร์รูปแบบตั้งป้องกันของฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนให้เป็นรูปแบบตั้งโจมตีหากทำสำเร็จพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะกลายเป็น0จนกว่าจะจบเทิร์นนี้ใบสุดท้ายเป็นไซส์เฟมจ้องจะเล่นคุณเทิร์นละครั้งในเทิร์นของผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม
คุณสามารถทาร์เก็ตมอนสเตอร์รูปแบบตั้งโจมตีที่เรียกแบบพิเศษของฝ่ายตรงข้ามรีมูฟมอนสเตอร์ตัวนั้นออกจากเกมไปพร้อมกับการ์ดใบนี้แต่การ์ดทั้งสองจะกลับมาในช่วงสแตนด์บายเฟสถัดไปเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนพอจะเล่นเด็กนี้เป็นกันแล้วใช่ไหมคะโมโมกะเองก็สอนให้แบบเต็มที่ไม่มีกั๊กเลยนะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้วล่ะเอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า